เนื่องจากช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมากเลยนะคะ อีกกระแสหนึ่งที่กำลังมาแรงนั่นก็คือการมาเรียนทำอาหารไทยนั่นเองค่ะโดยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะบอกว่าเคยมาเที่ยวเมืองไทยแล้ว4ครั้งแต่ว่าครั้งนี้เขาได้ติดใจในรสชาติของอาหารไทยก็เลยมาลงเรียนคอร์สทำอาหารไทยไปด้วยโดยมีชาวต่างชาติหลายคนเข้ามาร่วมคอมเมนต์นะคะบอกว่าฉันไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าคุณสนใจทำอาหารด้วยฉันอยากจะบอกว่าอาหารไทยสำหรับฉันเป็นความแปลกใหม่มากๆฉันเคยวางแผนที่จะเรียนทำอาหารไทยเหมือนกันขอให้คุณโชคดีนะทำอาหารอร่อยๆล่ะบางคอมเมนต์ก็บอกว่ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วอย่าลืมทานทุเรียนดูนะฉันคิดว่าทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ที่อร่อยที่สุดเลยแหละโดยเจ้าของคลิปก็ได้มาตอบนะคะว่าพวกเราได้ลองทานทุเรียนเรียบร้อยแล้วเป็นผลไม้ที่มีรสชาติสุดยอดเลยทีเดียวบางคอมเมนต์ก็บอกว่าคุณทำอาหารไทยถ้าเกิดทำเป็นเนี่ยจะอร่อยมากๆเลยนะตัวฉันเองก็เคยคิดอยากจะมาเรียนทำอาหารไทยเหมือนกันแต่ว่ามีส่วนประกอบมากมายเลยทีเดียวฉันคิดว่าฉันคงจะจำไม่ไหวแน่ก็เลยตัดสินใจซื้อกินเอาดีกว่าสตรีทฟู้ดไทยนี่แหละอร่อยที่สุดแล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันชอบที่สุดที่มาเมืองไทยก็คือแกงมัสมั่นนี่แหละเป็นแกงที่อร่อยที่สุดในโลกด้วยนะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันไม่เสียใจเลยที่เคยมาเรียนทำอาหารไทยที่เมืองไทยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำกินที่บ้านก็แล้วแต่เถอะแต่ว่าพอได้รู้ว่าใช้ส่วนประกอบอะไรบ้างในอาหารฉันรู้สึกประทับใจแล้วก็ติดใจในรสชาติของอาหารไทยอย่างมากฉันรู้สึกว่าอาหารไทยเนี่ยมีเมนูอร่อยมากมายเลยสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาทุกครั้งที่ฉันมาเที่ยวเมืองไทยฉันก็มาจะเผื่อเวลาเข้าไปเรียนคลาสทำอาหารไทยนิดนึงสักวัน2 วันก็ยังดีที่สำคัญนะขนมไทยก็มีอร่อยหลายอย่างด้วยแหละฉันอยากทำขนมไทยเป็นด้วยชาวต่างชาติบางคนก็บอกว่าแค่ดูก็น่าอร่อยแล้วยิ่งมีสมุนไพรแล้วก็อาหารที่มีรสชาติหลายอย่างฉันรู้สึกว่าน้ำลายไหลเลยอาหารไทยนั้นประกอบไปด้วยสมุนไพรหลากหลายเลยบางคอมเมนต์บอกว่าฉันชอบกินผัดไทยมากๆเลยแหละเคยคิดพยายามจะลองไปโรงเรียนคลาสทำอาหารแล้วนะแต่ฉันไม่มีเวลาเลยแค่ใช้เวลาชิมอาหารไทยให้ครบฉันคิดว่าเวลาฉันก็ไม่พอแล้วแหละบางคอมเมนต์บอกว่าการเรียนทำอาหารไทยฉันรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าสนุกมากๆเลยนะแค่เห็นฉันก็มีความสุขแล้วแหละบางคอมเมนต์บอกว่าฉันยังไม่เคยมาเที่ยวเมืองไทยเลยแต่ฉันชอบดูคลิปทำอาหารไทยเพราะว่ารู้สึกว่ามีรสชาติอร่อยแล้วก็มีหน้าตาน่ารับประทานฉันคิดว่าฉันอยากจะมาเมืองไทยสักครั้งหนึ่งบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเคยมาเรียนทำอาหารไทยเหมือนกันนะราคาเริ่มต้นแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเองฉันรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่ได้เรียนทำอาหารไทยเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่าและฉันคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยแหละบางคอมเมนต์บอกว่าสมุนไพรและเครื่องเทศของไทยมีรสชาติแล้วก็มีกลิ่นที่ดีมากๆแต่สิ่งเดียวที่ฉันไม่ชอบก็คือเวลาทำอาหารไทยทำไมพวกเขาถึงต้องใส่ผงชูรสด้วยฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่บางคอมเมนต์บอกว่าการที่ได้มาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็มีอาหารติดมือติดไม้ช่วยให้การทำอาหารไทยนั้นน่ากินมากยิ่งขึ้นฉันชอบอาหารไทยจริงๆหลายๆรายการได้รับการโหวตให้เป็นอันดับ1ของโลกแสดงว่าอาหารไทยนั้นรสชาติยอดเยี่ยมจริงๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเคยไปเที่ยวเมืองไทยเมื่อ3 ปีที่แล้วแต่พอฉันเห็นคลิปวิดีโออาหารไทยเมื่อไหร่แล้วก็น้ำลายฉันสอทุกทีเลยบางคอมเมนต์บอกว่าอาหารไทยเนี่ยเป็นอาหารที่ประกอบด้วยสมุนไพรหลากหลายอย่างอาจจะมีรสชาติเผ็ดร้อนแต่ว่าดีต่อสุขภาพนะฉันชอบอาหารไทยจริงๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอาหารไทยที่ฉันคิดว่าทำยากที่สุดก็คือไข่ต้มนี่แหละไม่รู้จะต้มยังไงถึงได้ออกมาสวยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าคุณโชคดีเหลือเกินที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยคุณรู้ไหมที่เมืองไทยเต็มไปด้วยอาหารอร่อยมากมายและการที่ได้มาเรียนทำอาหารไทยจะทำให้เรามีความสุขฉันชอบอาหารไทยมากๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอาหารไทยที่ฉันชอบมากที่สุดตอนมาเที่ยวเมืองไทยก็คือข้าวซอยนี่แหละเราไปเที่ยวกรุงเทพแล้วก็เชียงใหม่ไม่ว่าจะกรุงเทพหรือเชียงใหม่ทั้ง2 จังหวัดก็มีข้าวซอยที่อร่อยทั้งนั้นเลยคนขายก็ให้เยอะด้วยฉันชอบจริงๆบางคอมเมนต์บอกว่าเมนูที่ฉันโปรดปรานมากที่สุดเวลามาเที่ยวเมืองไทยก็คือผัดกระเพรานี่แหละฉันถึงกับขนาดทุ่มทุนยอมเรียนคลาสทำผัดกระเพราเลยนะเพื่อที่จะกลับไปทำผัดกระเพราให้ครอบครัวของฉันกินแต่ว่ามีอีกหลายเมนูเลยนะที่ฉันชอบไม่ว่าจะเป็นต้มยำต้มข่าผัดไทยผัดซีอิ๊ว
ส้มตำราดหน้าแม้แต่น้ำตกหมูฉันก็ชอบมากๆเลยบางคอมเมนต์บอกว่าการได้ดูคลิปวิดีโอทำอาหารไทยเนี่ยทำให้ฉันมีแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งนะคือแรงบันดาลใจในการจองตั๋วมาเที่ยวเมืองไทยฉันคิดว่าอาหารสตรีทฟู้ดในเมืองไทยเนี่ยน่าลองมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพภูเก็ตหรือว่าเชียงใหม่มีสตรีทฟู้ดที่มีอาหารน่ากินมากมายเลยฉันไม่รู้ว่าจะไปเริ่มที่จังหวัดไหนดีแต่ว่าที่ชอบที่สุดแล้วก็เคยไปเที่ยวมาก็คือกรุงเทพนี่แหละสะดวกสบายและมีอาหารกินเยอะตลอดเวลาบางคอมเมนต์ก็บอกว่าดูสนุกมากๆครับคลาสเรียนอาหารไทยขนาดคนไทยยังอยากมาเรียนทำอาหารเลยซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้มีข่าวออกมาว่าเป็นกระแสซอฟต์พาวเวอร์ที่มีชาวต่างชาติมากมายลงทุนมาเมืองไทยเพื่อเรียนทำอาหารไทยบางเจ้านั้นมีคิวจองแน่นเป็นเดือนเลยค่ะโดยว่ากันว่าตอนนี้อาหารไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีกระแสแรงมากๆเพราะว่าอาหารที่ได้รับความนิยมอย่างมากนั่นก็คือผัดไทยและต้มยำกุ้งโดยอาหารไทยนั้นเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่ครองใจผู้คนจากทั่วโลกด้วยรสชาติที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์และความพิถีพิถันในเมนูทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทุกมุมโลกให้มาสัมผัสรสชาติอาหารและมาท่องเที่ยวในเมืองไทยรวมถึงเรียนรู้วัฒนธรรมเกี่ยวกับอาหารไทยด้วยตัวของนักท่องเที่ยวเองและตอนนี้ก็มีหลายโรงเรียนที่สอนทำอาหารไทยไม่ว่าจะในจังหวัดเชียงใหม่กรุงเทพหรือแม้แต่ภูเก็ตที่มีชาวต่างชาติให้ความสนใจในการจองคิวแล้วก็บินตรงเพื่อมาเรียนทำกับข้าวและอีกหลากหลายเมนูซึ่งเป็นอาหารไทยโดยมีคอมเมนต์ของตัวอย่างชาวต่างชาติที่มาลงทะเบียนเรียนทำอาหารไทยนะคะโดยมีชาวฝรั่งเศสบอกว่าบินมาเรียนอาหารไทยเพื่อมากินแล้วก็เรียนทำอาหารไทยแบบต้นตำรับโดยเฉพาะเนื่องจากโดยส่วนตัวเขารู้สึกว่ารสชาติของอาหารไทยเนี่ยไม่สามารถหากินได้ทั่วไปในฝรั่งเศสเขาก็เลยต้องการจะมาเรียนเพื่อที่จะไปทำกินเองค่ะโดยมีนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศได้มาร่วมลงทะเบียนเรียนการทำอาหารไทยโดยในคลาสก็มีประมาณ10 คนทุกๆคนนั้นจะต้องเรียนรู้เริ่มตั้งแต่การจับมีดและการหั่นพริกและส่วนประกอบต่างๆในการทำอาหารไม่ว่าจะเป็นพริกขี้หนูการเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องแกงที่มีทั้งขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็วัตถุดิบต่างๆเพื่อประกอบอาหารยกตัวอย่างเช่นเมนูต้มแซ่บก็เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารไทยที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากและนอกจากนี้นะคะชาวต่างชาติที่มาเรียนทำอาหารไทยก็จะต้องทราบเกี่ยวกับสรรพคุณของเครื่องเทศและเครื่องประกอบต่างๆรวมถึงสมุนไพรและขั้นตอนในการทำอาหารโดยส่วนใหญ่ชาวต่างชาติจะตื่นตาตื่นใจเกี่ยวกับวัตถุดิบและเครื่องปรุงแบบไทยๆแล้วก็ยังตื่นเต้นกับการทำครัวแบบสไตล์ไทยที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักหม้อกระทะตะหลิวมีดแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆรวมถึงอุปกรณ์ในการเข้าครัวอีกด้วยนอกจากนี้ชาวต่างชาติหลายๆคนที่มาเรียนทำอาหารไทยบอกว่าหลงเสน่ห์อาหารไทยมานานแล้วแต่ละคนไม่ได้ตั้งใจมาเรียนอาหารไทยโดยเฉพาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบประเทศไทยพอมาหลายครั้งก็เลยรู้สึกประทับใจในเมืองไทยแล้วก็อยากจะทำอาหารไทยเป็นเขาบอกว่าอาหารไทยนั้นเป็นอาหารที่ดีนอกจากเป้าหมายในการเดินทางมาประเทศไทยเพื่อการท่องเที่ยวแล้วการรับประทานอาหารไทยก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายและเป็นประสบการณ์ที่สุดแสนจะพิเศษรวมถึงเป็นความทรงจำที่ดีที่ได้มาเรียนทำอาหารในประเทศไทยหลังจากกลับไปที่ประเทศตัวเองเขาตั้งใจว่าจะไปทำอาหารไทยกินเองในยามที่เขาอยากจะมาเยี่ยมเยียนเมืองไทยนั่นเองค่ะโดยได้มีการเปิดเผยรายงานออกมาว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่นิยมมาเรียนทำอาหารไทยส่วนใหญ่จะมาจากฝั่งยุโรปไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเยอรมันเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสสเปนแล้วก็ยังมีชาวโปแลนด์ที่นิยมมาเรียนทำอาหารไทยเป็นจำนวนมากส่วนฝั่งเอเชียก็มีมากไม่แพ้กันโดยเฉพาะตอนนี้ชาวเกาหลีและชาวฮ่องกงคลั่งไคล้อาหารไทยเป็นอย่างมากโดยเมนูส่วนใหญ่ที่ได้รับความนิยมก็คือผัดไทยต้มยำแกงเขียวหวานข้าวซอยและข้าวเหนียวมะม่วงโดยในการสอนชาวต่างชาติที่มาเรียนอาหารไทยนั้นจะมีการสอนครบถ้วนทุกขั้นตอนตั้งแต่พาเดินจ่ายตลาดเพื่อเลือกซื้อพืชผักวัตถุดิบแนะนำอุปกรณ์เครื่องครัวและเครื่องปรุงรสของไทยจากนั้นจะมีการสาธิตให้ทุกคนทราบและได้เห็นขั้นตอนในการทำอาหารจริงๆก่อนที่จะเข้าครัวและก็ลงมือทำด้วยตัวเองและทุกคนก็จะได้รับประทานอาหารไทยจากฝีมือของตัวเองเช่นกันโดยหลายคนหลังจากได้ชิมแล้วถึงกับยกนิ้วให้ตัวเองแล้วก็ประทับใจในความสามารถของตัวเองอย่างมาก